ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตึกเดอะทารานะคะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นที่สวยที่สุดไม่เคยเข้ามาก่อนเลยอ่ะเชิญค่ะรบกวนขอนะครับอะไรที่คุณเข้าไปในเซเว่นอ่ะแล้วมันมีที่เป็นตู้เย็นเอามือหยิบได้อ่ะมาจากที่ทั้งหมดอันที่ไม่มีฝาปิดถูกต้องมาจากที่ทั้งหมดเลยทางสินค้าของเราเป็นการที่รับมาแล้วจ่ายออกไปเข้าตี 1ต้องไปถึงปลายทาง6 โมงเช้าว้าวเจ้าสินค้าเหล่านี้ครับมันคือตัวที่อยู่ในตู้แช่เย็นทั้งหมดใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกเบอร์เกอร์ข้าวกล่องหรือนมหรืออะไรเงี้ยค่ะพวกที่เป็นควบคุมอุณหภูมิจะส่งจากที่นี่หมดเลยแล้วถ้าเป็นพวกน้ำอัดลมน้ำดื่มอะไรพวกนั้นคือเราต้องเอามาผ่านที่นี่ได้ไหมครับไม่ค่ะอันนั้นจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นทั้งแห้งซึ่งก็คืออยู่อีกอาคารหนึ่งอะค่ะตัวอาคารนี้จะเป็นอาคารที่ควบคุมอุณหภูมิเมื่อกี้ผมได้คุยกันนอกกล้องจินตนาการง่ายๆอะไรที่คุณเข้าไปในเซเว่นอ่ะแล้วมันมีที่เป็นตู้เย็นเอามือหยิบได้อ่ะมาจากที่ทั้งหมดอันที่ไม่มีฝาปิดถูกต้องมาจากที่ทั้งหมดเลยวันนี้จริงๆมันมี2ฝั่งถูกไหมครับแต่วันนี้พามาดูเพราะว่าของแต่ละอย่างเนี่ยคุณกวาดตาไปก่อนมันมีแต่ของที่เราชอบกินเหลือเกินเราสามารถหยิบขึ้นมาดูนิดได้ไหมครับได้ค่ะได้อย่างเช่นตรงนั้นเบอร์เกอร์เราเห็นข้าวกล่องเราเห็นขนมปังเราเห็นผลไม้หลายอย่างผมบอกก่อนคนกลุ่มหน้าที่จะเข้ามานะคุณเอาไมโครเวฟเข้ามาด้วย1 อันพร้อมทานใช่ไหมคะคุณเอาไมโครเวฟมาจะสนุกมากพูดถึงตรงนี้มันทำงานยังไงอะครับเราเห็นตรงนี้ด้านขวามือที่จะเป็นรูเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีคนวุ่นวายกันอยู่ทุกรูเลยอันนี้ที่พี่ๆกำลังอยู่ตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่าเป็นห้องรับสินค้าค่ะซึ่งห้องนี้เราจะควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่15 องศาเซลเซียสด้วยกันส่วนรถที่พี่ๆเห็นด้านหลังอะค่ะจะเป็นรถซัพพลายเออร์รายการสินค้าเราจะมี969รายการสินค้าแต่ถ้าแบ่งเป็นกลุ่มเลยเนี่ยจะมี8กลุ่มด้วยกันนะคะแต่ถ้ากลุ่มหลักๆ3กลุ่มจะมีกลุ่มนมพัชเจอร์ไลท์กลุ่มอาหารแช่เย็นแล้วก็กลุ่มขนมหวานค่ะซึ่งก่อนที่ซัพพลายเออร์จะมาส่งสินค้าให้กับเราอะค่ะก็ต้องมีการควบคุมอุณหภูมิตั้งแต่โรงงานจนมาถึงที่เราเลยขั้นตอนต่อไปเลยก็คือหลังจากที่เข้าประตูแล้วอะค่ะเราก็จะตรวจสอบในเรื่องของคุณภาพ2ด้านด้วยกันด้านแรกจะเป็นด้านอุณหภูมิเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวอินฟราเรดเทอร์โมมิเตอร์ในการตรวจวัดอุณหภูมินะคะกำหนดไว้ที่ไม่เกิน9 องศาเซลเซียสตรวจสอบในด้านต่อไปก็คือทางด้านกายภาพตรวจสอบ4ด้านด้วยกันก็คือจะมีอายุสินค้าฉลากสินค้าตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ตัวบรรจุภัณฑ์เดี๋ยวนะฮะคือเข้ามาปุ๊บดูทุกชิ้นเลยเหรอครับเป็นการสุ่มตรวจค่ะโดยเราจะใช้อุปกรณ์ของเราในการสแกนยิงปุ๊บก็จะรู้แล้วจำนวนสินค้าเข้ามาเท่าไหร่แล้วเราต้องสุ่มตรวจจำนวนเท่าไหร่เดี๋ยวนะครับไอ้ตู้แช่อันนั้นน่ะที่เราหยิบได้ทุกอย่างมันมีสินค้าทั้งหมดกี่ชนิดกี่ประเภทอะถ้าเป็นจำนวนรายการสินค้าก็อย่างที่แจ้งไปเลยค่ะ969รายการด้วยกันวันนี้ใครใกล้เซเว่นลองเข้าไปนับดูนะเยอะมากเลยอะแต่ผมว่าแต่ละสาขาก็จะลงของไม่เหมือนกันเพราะอย่างตอนที่ผมอยู่คอนโดอะก็จะมีไก่น้ำผึ้งแต่พอย้ายไปอยู่บ้านสาขาหน้าบ้านจะไม่มีไก่น้ำผึ้งหรือแบบตะเกียบผมเห็นขนมปังของอัตตยูอย่างเงี้ยผมแบบเฮ้ยทำไมแถวบ้านผมมันไม่มีขายวะอะไรเงี้ยอยากได้เหมือนกันแต่ละสาขาก็จะมีแต่ละสาขาก็อาจจะไม่มีในส่วนผลิตภัณฑ์บางตัวค่ะซัพพลายเออร์เนี่ยครับเข้ามาจัดเรียงคิวกันยังไงครับแล้วที่นี่ทำงานกันตลอดเวลาเลยเหรอฮะเวลาของซัพพลายเออร์ค่ะเราจะมีการกำหนดตัว receive window time ให้กับซัพพลายเออร์ในการเข้ามาลงสินค้าแต่ละประตูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาจะไม่ชนกันแล้วพอสินค้าเยอะอย่างเงี้ยครับทางเราต้องทำงาน24 ชั่วโมงเลยป่ะฮะของในส่วนรับสินค้าค่ะเราจะเริ่มรับตั้งแต่ช่วงตี 1กะงานเราจะมีตี 1แล้วก็6 โมงเช้าหมายความว่าเราจะจัดคิวสักครึ่งนึงแหละให้เขามาช่วงตี 1เหรอครับอีกครึ่งนึงมาสัก6 โมงเช้าจะได้ไม่ชนกันก็จะรันเรื่อยๆใช่ค่ะอ๋อโอเคคุยกันมาตั้งนานลืมแนะนำครับนี่คือคุณฟุกอยู่แผนกอะไรทำหน้าที่อะไรนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจความปลอดภัยค่ะจากฝ่ายความปลอดภัยค่ะความปลอดภัยที่ว่าคือความปลอดภัยของพนักงานใช่ค่ะความปลอดภัยของพนักงานขององค์กรเนี้ยค่ะว้าวคือดูแลศูนย์สินค้านี้ใช่ค่ะของฟุกจะประจำอยู่ที่ศูนย์กระจายสินค้าควบคุมอุณหภูมิของบางบัวทองพอถามตรงนี้ก็ดีศูนย์กระจายสินค้าแบบนี้จริงๆของเซเว่นมีกี่ที่ครับถ้าของบางบัวทองอะค่ะเราจะกระจายสินค้าให้มากกว่า 2,000 สาขาครอบคลุมพื้นที่5 จังหวัดด้วยกัน5 จังหวัดที่จังหวัดอะไรบ้างครับกรุงเทพและปริมณฑลค่ะสาขาที่เราส่งไกลที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะสมมุติว่าเรารับสินค้าเข้ามาเสร็จแล้วครับอย่างคันนี้เป็นอกไก่อย่างนี้เหรอครับใช่ค่ะเมื่อเรารับสินค้าเข้ามาแล้วใช่ไหมคะตรวจสอบในเรื่องของคุณภาพครบ2 ด้านครบถ้วนแล้วเนาะเราก็จะมาจัดเรียงเอาวางไว้เป็นกลุ่มค่ะแล้วก็ติดลาเบลเพื่อบ่งชี้รอทางทีมเซอร์วิสด้านในอะค่ะเขาจะมาลากสินค้าเพื่อเข้าสู่กระบวนการจัดต่อไปค่ะก็เดี๋ยวจะเป็นกระบวนการต่อไปที่จะพาพี่ๆไปดูเลยค่ะไปครับเข้ามาในห้องนี้จะรู้สึกว่าเย็นกว่าห้องเมื่อสักครู่นะคะห้องนี้เราจะควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่2 ถึง 6 องศา
นะคะ เราเรียกว่าห้องจัดสินค้าหรือว่าห้องคูลรูมนั่นเอง ว้าว โอ้โหจะบอกว่าในนี้ห้องนี้เย็นเหมือนอันดับตารางคะแนนของลิเวอร์พูลเลยนะครับ สูงเหลือเกิน โอ้โหตูมหนาวเลย ทั้งหนาวทั้งเหงา โอ้สูงสูงสูง อันดับแมนยูเป็นไง อันดับเป็นยูเลยชูสโม เส้นศูนย์สูตร โอ้โห ตอนนี้เกิดอะไรหลายอย่างด้านหลังเรามากๆเลยครับ ตอนนี้กำลังจะมีกระบวนการจัดสินค้าอยู่นะคะ น้องๆกำลังจัดสินค้าให้กับร้านสาขาอยู่อย่างที่พี่เห็นนะคะ กระบวนการจัดสินค้าของเราจะใช้เป็นระบบพุททูไลท์ในการเข้ามาช่วยในการจัดสินค้าให้ไวขึ้น ก็คือที่พี่ๆเห็นว่าน้องกดไฟนี่แหละค่ะจะเป็นระบบพุททูไลท์ คืออะไรครับมันทำงานยังไง ขั้นตอนนะคะก็คือน้องๆเนี่ยก็จะนำสินค้าไปสแกนที่หัวสแกนก็คืออยู่ทางด้านนู้นนะคะ จากนั้นเนี่ยดวงไฟก็จะแสดงจำนวนเลขขึ้นดวงไฟเนี่ยเป็นตัวแทนของร้านสาขานะคะ ส่วนจำนวนตัวเลขเนี่ยจะเป็นจำนวนที่สินค้าของร้านสาขาสั่งสินค้าเข้ามานั่นเอง แต่ว่าไฟมันกระพริบพร้อมกันหลายอันเลยนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องเอาไปดวงไหนอะครับ ดวงไหนที่มีไฟขึ้นนะคะเราจะจัดสินค้าเข้าไป แต่ถ้าดวงไหนไม่มีไฟขึ้นอย่างฝั่งทางเนี้ยค่ะ เราก็จะไม่ใส่สินค้าเข้าไปแสดงว่าร้านสาขานั้นไม่ได้สั่งสินค้าเข้ามา ถ้าตรงไหนกระพริบแล้วเขาบอกว่า 3 ก็คือเอามา เอาไป ใส่ ใส่ 3 สามได้เลย 1 2 3แล้วก็ตบไฟ กดไฟ ก็ถือว่าเสร็จงานแล้ว ถูกต้อง ขอโทษนะครับ ตอนนี้ที่ดูอยู่เหมือนเล่นควิดโชว์ เหมือนชิงรางวัลอะไรบางอย่าง ใช่เพราะทุกคนแอคทีฟมากๆเลยอ่ะ เหมือนจะมีหัวหน้างานคนหนึ่งบอกว่าเอาละครับ ต่อไปรางวัล 2,000 บาทนะครับ สินค้าชนิดนี้คืออกไก่นะครับ พร้อมทีมเอเริ่มครับ อย่างนั้นเลยอย่างนั้นจริงๆสปีดแบบนั้นเลยทุกคนดูคึกคักผมเห็นอยู่ดีๆตอนนี้สวิตช์ไฟที่มันดับไปแล้วมันกระพริบอีกแล้วอันนี้มันเรียลไทม์ป่ะครับ แสดงว่าการจัดสินค้าเมื่อสักครู่อะค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสินค้าอีกตัวห อีกช นึ่ง นิดหนึ่ง โอเค ใช่ที่จะจัด ก็สรุปมันก็จะมีรอบของมัน ใช่ใช่ อ่า ค่ะก็เมื่อจัดสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะลำเลียงสินค้าที่จัดเสร็จแล้วอะค่ะออกมาไว้ที่จุดพัก 1 รถเข็นอย่างเงี้ยครับ คือ 1 สาขาของ7 e เ e ่ e ออย่างเงี้ยเหรอครับ ใช่ใช่ค่ะ แล้วเวลาที่เราดูอะครับ ผมไม่เห็นว่าบาร์โค้ดอยู่ตรงไหน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่านี่เป็นของสาขาไหนอะไรยังไงอะครับ ที่ตัวรังนะคะเราก็จะมีเป็นตัวโทสต์แปะเอาไว้บ่งบอกถึงร้านสาขานะคะ เห็นเมื่อกี้มีคำหนึ่งน่าสนใจบอกว่ามีสายสาขาหมายความว่า สมมติว่าตัวเลข 10 เนี่ย รถคันเนี้ยจะเป็นเหมือนรถเมล์สาย 10 วิ่งตรงนี้ ไปส่ง ไปตามเซเว่นนี่ ใช่ใช่ สาย 9 วิ่งอย่างนี้สาย 8 วิ่งอย่างนี้ ซึ่งแต่ละสายก็ไม่ได้ไปที่เดียวกันอย่างนี้ยค่ะสายนี้ก็อย่างที่บอกอาจจะไปตรงนี้อีกสายนึงอาจจะไปอีกที่หนึ่ง แสดงว่ามีการวางเส้นทางไว้แล้วเหมือนกับเวลาที่พระท่านบิณฑบาตกัน เดี๋ยว ตัวอย่างแปลกๆครับ ผมเห็นป้ายหนึ่งครับ ปกติจะเป็นเลขใช่ไหมครับ จะมีป้ายคำว่าโทสอยู่ตรงนี้ อันนี้คืออะไรครับ คือทำงานเสร็จแล้วก็มาโทสกันตรงนี้ กิ้งเสร็จงานแล้วอย่างนี้เหรอฮะ จะเป็นจุดที่เอาวางโทสต์นะคะโทสต์ก็คือจะเป็นฉลากพวกนี้ที่เอาไว้แปะตามรังสินค้า อ๋อ อ๋อ ผมเข้าใจว่าเป็นขนมปังโทสต์ หิวใช่ไหมคะกำลังหิวอยู่ใช่ไหม แล้วที่เนี้ยเขาทำงานกันกะละกี่ชั่วโมงอะไรไงครับ ถ้าสำหรับจัดสินค้าค่ะเมื่อกี้รับสินค้าเริ่มที่ตี 1ใช่ไหมคะการจัดสินค้าเนี่ยจะเริ่มที่ประมาณช่วงตี 3:30มี2 กะเหมือนกันตี 3:30แล้วก็8 โมงเช้า อ้าวแล้วตอนช่วงบ่ายอะไรอย่างนี้ ไม่ ก็ ได้ จัดตลอดค่ะแต่หมายถึงว่าเรามี2 กะให้พนักงานเข้างานก็คือช่วงตี 3:30เนี่ยคือช่วงที่เริ่มจัดสินค้าแล้วก็จะมีอีกทีมหนึ่งที่เข้ามาเสริมในช่วง8 โมง อ๋อ อันนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เข้ามาตอน8 โมง ใช่ค่ะ นะครับ แล้วเลิกงานกี่โมงครับ อยู่ที่เวลาจบงานนะคะว่างานจะจบช่วงกี่โมง อาจจะสัก2 ทุ่ม2 ทุ่มประมาณนี้ สำหรับคุณผู้ดูที่เบื่อที่ทำงานของคุณที่อากาศร้อนนะครับ ลองมาสมัครของที่นี่ดูนะครับครับเย็นจนลืมไปเลย ให้เบื่องานนั่งโต๊ะมาลองงานยืนดู แต่คนที่นี่ผมมองแอคทีฟจริงๆผมชื่นชมมากเลยนะ ซึ่งกระบวนการถัดไปก็จะเป็นการส่งมอบสินค้าไปให้รถขนส่งเอาไปส่งตามร้านสาขาแล้วค่ะ แปลว่าตั้งแต่เรารับของมาจนถึงเอาของไปส่งเนี่ย เราใช้เวลาประมาณ1 วันเหรอครับ ถึงจะไปของที่สาขา ไม่ถึงค่ะ เพราะว่าของเราอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มีการสต็อกของเอาไว้คลังสินค้าของเราเป็นการที่รับมาแล้วจ่ายออกไปเพราะฉะนั้นสายแรกเนี่ยต้องไปส่งให้ทัน6 โมงเช้าเพราะว่าเราเชื่อว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็มาซื้อของในช่วงเช้าใช่ไหมคะก็จะได้เป็นวันใหม่ที่ดีของผู้บริโภคด้วย เข้าตี 1ต้องไปถึงปลายทาง6 โมงเช้า ใช่ ว้าว ใช่ค่ะ โอ้ เพราะฉะนั้นก็เลยจะเห็นว่าน้องๆก็ค่อนข้างที่จะรีบจัดสินค้าเพื่อให้ทันรอบแต่ว่าของเราต้องบอกว่าเราทำเร็วและมีคุณภาพแน่นอนค่ะ แสดงว่าที่นี่ไม่มีคลังที่เอาไว้เก็บเลย เพราะว่าของที่เข้ามาต้องออกตลอด ใช่ค่ะเข้ามาออกไปครบ 100% แน่นอน เพราะแน่นอนเพราะของมันเป็นของสดใช่ไหม ใช่เราสต็อกไม่ได้ การผ่านไปแค่วันเดียวนี่มันก็เปลี่ยนแล้วนะ ใช่ค่ะโอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูกระบวนการ ครับ ส่งมอบต่อ ได้เลยครับ ค่ะห้องนี้นะคะจะเป็นห้องส่งมอบสินค้า ซึ่งจะเป็นกระบวนการสุดท้ายก่อนที่เราจะกระจายสินค้าไปให้กับร้านสาขานะคะ ซึ่งห้องนี้เราควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ 15 องศาจะเท่ากับห้องรับสินค้า
กระบวนการแรกซึ่งห้องนี้ต้องบอกว่าเราจะมี2ทีมด้วยกันจะเป็นทีมเคลื่อนย้ายแล้วก็ทีมที่อยู่หน้าประตูค่ะทีมเคลื่อนย้ายในหน้าที่ก็ตามชื่อเลยก็คือเคลื่อนย้ายจากจุดพักใช่ออกมาที่ข้างนอกมาให้ที่หน้าประตูนะคะแล้วก็จะเป็นผู้ที่เรียกรถขนส่งเข้ายังประตูนะคะแต่ก่อนที่รถขนส่งจะเข้าประตูเราได้ก็ต้องมีการไปทำความสะอาดรถก่อนแล้วก็พีคูอุณหภูมิให้ได้4 องศาโดยการตรวจสอบเนี้ยก็จะผ่านการตรวจสอบโดยแผนกควบคุมคุณภาพเรียบร้อยค่ะจากนั้นเราก็ถึงจะคอนเฟิร์มประตูให้ผู้ขนส่งเข้ามาได้ส่วนอีกทีมหนึ่งที่บอกก็คือทีมที่อยู่หน้าประตูใช่ไหมคะทีมหน้าประตูเนี่ยจะเป็นทีมที่คอยตรวจสอบความถูกต้องของการจัดเรียงสินค้าอีกทีหนึ่งร่วมกับผู้ขนส่งก่อนที่จะลำเลียงขึ้นไปเพื่อให้ตรงครบ 100%แล้วอย่างนี้ครับเฉพาะศูนย์นี้นะครับมีรถเข้ามาอยู่กี่คันวิ่งอยู่กี่เที่ยวครับรถจะมีประมาณ104คันค่ะอยู่ประมาณ200กว่าสายด้วยกันแล้วคันหนึ่งอาจจะวิ่ง2 เที่ยวนิดๆอะไรแล้วแต่1คันเนี่ยจะไปได้ประมาณ13สาขาต้องบอกก่อนว่าการจัดเรียงสินค้าค่ะเราจะเอาสินค้าที่มีน้ำหนักหนักเอาไว้ด้านล่างอย่างเช่นพวกขวดนมชั้นต่อมาก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นจำพวกขวดถัดมาก็จะเป็นกล่องซองสุดท้ายแล้วเราต้องเอาสินค้าที่มีน้ำหนักเบาค่ะพวกแซนด์วิชเค้กเอาวางด้านบนเพื่อป้องกันสินค้าไม่ให้ชำรุดนั่นเองแล้วอย่างนี้สินค้าเข้าออกวันนึงกี่ชิ้นต่อวันนะครับประมาณ1.3 ชิ้นต่อวันค่ะเฉพาะศูนย์นี้นะศูนย์กระจายสินค้าเนี่ยครับมีกี่แห่งครับ11 แห่งทั่วประเทศค่ะของ CDC นะคะที่เป็นควบคุมอุณหภูมิซึ่งจำนวน1 ล้านชิ้นที่ส่งกันมาต่อวันนี่ครับซึ่งมันก็อันนี้มันก็จะอิงจากออเดอร์จากแต่ละสาขาซึ่งผู้จัดการสาขาเป็นคนออเดอร์มาอย่างนี้ป่ะใช่ร้านสาขาจะทำการสั่งเข้ามาและยอดก็จะไปแสดงขึ้น Data จากนั้นก็จะส่งมาให้ที่คลังอีกทีหนึ่งเมื่อเราทำการตรวจเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วร่วมกับผู้ขนส่งให้ตรงครบ 100% นะคะก็จะทำการลำเลียงขึ้นรถขนส่งเพื่อไปจ่ายตามร้านสาขานะคะโดยสาขาแรกที่จะไปส่งต้องอยู่ก่อนตรงปากประตูใช่ค่ะสาขาที่อยู่ทีหลังเนี่ยก็จะเอาไปไว้ท้ายสุดเลยหัวใจหลักของเราคือการควบคุมอุณหภูมิเราก็จะมีการควบคุมอุณหภูมิรถขนส่งเช่นเดียวกันอยู่ที่ 1-6 องศาโดยผ่านระบบ GPS เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าจะได้รับสินค้าที่สดใหม่และมีคุณภาพแน่นอนค่ะซึ่งระบบ GPS ของที่นี่นะครับจะเป็นระบบ GPS ที่ล็อกไว้ที่ขานะครับอันนั้นอะไร EM น่าจะคนละอย่างขอโทษครับงั้นจากนี้มาแสดงว่าเดี๋ยวเรา4 คนเกาะตามรถไปดูกันว่าไปถึงสาขาแล้วเป็นไงบ้างเนี่ยอยากไปดูไอ้ตู้นั้นน่ะเขาที่ของไปลงมีอยู่กี่ชิ้นเดี๋ยวไปนั่งนับดีกว่าอยากรู้มาตอนนี้อยู่กับคุณแตมแล้วนะครับนี่ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับคุณแตมตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตึกเดอะทารานะคะเป็น7-Eleven ที่สวยที่สุดในเครือ GP เรานะคะใช่ไม่เถียงเพราะว่าผมไม่เคยเซเว่นมีอันนี้คือถือว่าเราดีไซน์มาเฉพาะสาขานี้อย่างเดียวแล้วก็ถือว่าจัดเต็มมากๆนึกว่าอยู่โรงแรมคอนราดครับผมแต่ไม่ว่าจะสาขาไหนก็ตามของที่มาจากคลังกระจายสินค้าที่เป็นตัวเย็นเนี่ยก็จะอยู่ในท่าเดียวกันใช่ค่ะก็คือต้องทำวิธีการเดียวกันใช่ค่ะทำยังไงหรอครับเราจัดลงเชลฟ์เลยไหมฮะไม่ค่ะเราไม่จัดลงเชลฟ์เลยพอ DC เข้ามาส่งใช่ไหมคะเราจะมีการตรวจนับเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีการเข้าไปเก็บด้านหลังร้านค่ะ DC เหรอครับ DC ย่อมาจากอะไรครับ Dead Count แปลว่าอะไรวะไม่ทันตัวทีมาจากทางคลังนั่นแหละค่ะก็เข้ามาส่งที่เซเว่นแต่ละสาขาแต่ว่าพี่ๆอาจจะเห็นว่าอันนี้เป็นสาขาที่เป็นออฟฟิศจะส่งยังไงใช่ไหมคะถ้าเป็นอย่างนี้เราจะส่งกันทางด้านหลังเพื่อให้ไม่รบกวนพนักงานที่ทำงานของเราค่ะขอดูได้ไหมครับไม่เคยเข้าไปข้างในเลยอ่ะได้เลยค่ะไปกันค่ะตอนแรกเข้าใจว่ามาถึงปุ๊บเรียงเลยไม่ใช่ไปเก็บก่อนนับสต็อกเรียงก่อนถูกไหมใช่ค่ะจะมีการนับสต็อกตรวจนับก่อนว่าครบไหมอันนี้ประจำเลยอ่ะคุณเป็นผมป่ะชอบซื้อของที่เขากำลังเลี้ยงอยู่อะรู้สึกถึงความสดใหม่ไงใช่อันนี้น้องกำลังตรวจนับแล้วก็เดี๋ยวจะจัดเรียงเขาใช่ค่ะตอนที่เรามาจากศูนย์นะครับมันเป็นลังเขียวเราจะมีลัง2แบบค่ะจะมีลังที่เป็นสีนี้ด้วยแล้วก็สีเขียวด้วยค่ะอันนี้ก็คือตู้เย็นเปิดใช่ค่ะถ้าเป็นภาษาของเซเว่นเราจะเรียกว่า Open Type ค่ะหรือ Open Showcase ก็จะมีสินค้ากลุ่มนมกลุ่มน้ำต่างๆแล้วก็อาหารพร้อมทานที่พี่ๆเห็นว่าสามารถหยิบทานได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงหรือเปล่าครับที่เขาบอกว่าแต่ละเชลฟ์เนี่ยราคาที่เราเอามาวางเนี่ยมีราคาไม่เท่ากันด้วยถ้ามองในแง่ของเม็ดเงินอาจจะเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าถ้าพี่ๆเห็นว่าสายตาของเรามันจะมี Golden Line ถูกต้องไหมคะเราเข้ามาปุ๊บสิ่งที่เห็นอย่างแรกเลยง่ายๆประมาณเชลตัวเชลนี้ถึงเชลนี้จะอยู่ในระดับสายตาแปลว่าลูกค้ามีโอกาสเลือกหยิบมาแต่ว่าถ้าเป็นด้านล่างอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องแบบชำเลืองมองลงมาหน่อยอันนี้ก็จะทำให้สินค้าตัวนี้ก็จะมีมูลค่าที่ต่างกันโอเคก็เหมือนที่ดินแหละเนาะที่ดินตรงสีลมอาจจะไม่เท่ากับตรงลาดพร้าวหรือตรง
รามคำแหง มีคำถามครับ ค่ะ คือในพวกนี้เป็นสินค้าที่มีเชลฟ์ไลฟ์ประมาณหนึ่งทีนี้ครับพอมันใกล้หมดอายุแล้วครับเราทำไงกับมันครับ เราจะมีสินค้า 2 ประเภทใช่ไหมคะ ถ้าถามว่าสินค้าอายุสั้นเรามีการจัดการยังไง ฮะ สินค้าอายุสั้นเนี่ยเราจะมีส่วนกลางเลยค่ะ จะคอยส่งข้อมูลมาว่าสินค้าในร้านของเราเนี่ยตัวไหนที่กำลังจะหมดอายุในวันถัดไป ครับ แล้วน้องเราค่ะก็จะมาตรวจเช็คสินค้าตามที่ส่วนกลางส่งมา แล้วก็นำสินค้าออกจากเชลฟ์เลยค่ะ โอเค ใช่ ครับมองไปเลย ถ้าลองพี่ๆลองหยิบมาดูค่ะ ก็จะไม่เห็นสินค้าเลยว่าตัวไหนที่จะหมดในวันถัดไป เพราะว่าน้องเราจะมีการเคลียร์สินค้าออกมาหมดเรียบร้อยแล้ว ว้าว ใช่ค่ะเพื่อป้องกันลูกค้าได้รับสินค้าที่ใกล้หมดอายุค่ะ พนักงาน โอเคครับ สามารถกินได้ไหมครับ สมมุติเนี่ยนมสักขวดหนึ่งกำลังจะหมดแล้วเราต้องทำลายทิ้งแต่พนักงานเหมือนแบบ นี่วิธีการหนึ่งในการทำลาย ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้เราจะทำลายทิ้ง 100%ค่ะตั้งถือว่าจริงๆมันดีนะคะ เพราะว่ารวมถึงถ้าสมมติว่าสินค้าตัวไหนใกล้หมดอายุอาจจะมาจากทางซัพพลายเออร์หรือทางคู่ค้าเอง ถ้าน้องมีการทานไปเกิดการท้องเสียหรืออะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกระทบทั้งตัวแบรนด์เองแล้วก็ตัวน้องด้วย สาขานี้สินค้าจะหลากหลายกว่าสาขาทั่วไปด้วยหรือเปล่าครับ จริงๆจำนวนสินค้าแต่ละสาขาเนี่ยจะเท่ากันเฉลี่ยใกล้ๆกัน แต่ว่าประเภทสินค้าจะขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าในละแวกพื้นที่นั้นด้วยค่ะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าในพื้นที่เนี่ยชอบตัวมันหวานบางตัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วขายได้ดีทางน้องเราก็จะมีการนำสินค้าตัวอื่นๆที่ใกล้เคียงกันมาขายเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ คือพนักงานของสาขานั้นๆ จะเป็นคนเลือกอะครับว่าเอาสินค้าตัวนี้มาเพิ่มได้ไหมครับ ใช่เราจะมีแนะนำด้วยค่ะในเราจะมีเครื่องมือในการแนะนำน้องของเราด้วยรวมถึงน้องเราเองอะค่ะเขาก็จะมีวิธีการรู้ด้วยว่าสินค้าในร้านเรามีตัวไหนเป็นตัวนิวตัวไหนเคยขายดีก็จะคัดเลือกเข้ามาเพิ่มเองได้ค่ะผู้จัดการเราสามารถทำได้ใช่ค่ะ อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าล่าสุดออฟฟิศเราที่ย้ายไปอ่ะเซเว่นใกล้ๆสาขานั้นอ่ะออเดอร์เป็นลังแบบหลายลังเลยนะทวีคูณอ่ะ เป็นลังกว่าหลาย ตั้งแต่ออฟฟิศเราย้ายไปที่นั่นใช่ไหม หลายลังเลยตอนนี้ปริมาณยกน้ำกันเติม กุ้ง แบบ กิ้งกุ้งกิ้ง แหม ใช่ คนไปทีเกือบ100 คนเนาะ โอเค แต่ว่ามันมีการเรียนรู้ลูกค้าในโซนนั้นตลอด ใช่ค่ะ อ๋อ บ้าบอคอแตกคุณเคยเห็นหรือยังใครเป็นคนคิดครับผมขออนุญาตผมฝากหัวใจให้คนคิดนะครับคุณควรได้รางวัลโนเบลจริงๆ ใบเหลียงผสมกับคั่วกิ้งหมูตบด้วยทอดมันแล้วก็เดินเอาแกงเขียวหวานในตู้มา ไม่รู้ใคร อย่าง คิ นี้ ด มันไปไกลมาก ชื่น นะ ชมมาก พี่คนได้อยากลองคุยกับคนที่เป็นคนคัดเลือกสินค้านี้เข้ามาดูไหมคะ เข้ามาในเซเว่นเหรอครับ ใช่ค่ะ ดีครับ เดี๋ยวลองเชิญค่ะ พี่เก๋เชิญค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อะไรครับ พี่เก๋ค่ะ พี่เก๋ทำอะไรที่นี่ครับ พี่เป็น merchandise หรือเรียกว่าหน่วยงานบริหารผลิตภัณฑ์ที่นี่ค่ะ ในการคัดเลือกสินค้าเข้ามาขายในร้าน7 e เ e ่ e อ ผมทำรองเท้าแตะขาย อยากจะเอาเข้ามาขายในเซเว่นก็ต้องมาคุยกับพี่เก๋ ใช่ค่ะ มาคุยกับทางพี่แล้วก็หน่วยงานจัดซื้อเราทำงานร่วมกัน ในเซเว่นเนี่ยเรามีหน่วยงานแบบเนี้ยมันต้องแบ่งสายไหมครับ เราต้องแบ่งนะคะแบ่งเป็นตามกลุ่มสินค้านะคะเพราะว่าเราก็จะมี merchandise หรือจัดซื้ออะค่ะที่จะเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอย่างที่น้องถือข้าวกล่องก็จะเป็นกลุ่ม fresh food ค่ะหรืออย่างตัวพี่เองพี่จะดูแลกลุ่มสินค้าที่เป็น dry food เรียกว่า confectionery หมายถึงพวกขนมหมักฝรั่งลูกอมช็อกโกแลต ใช่ snack confectionery ซึ่งเราจะเรียกว่าหน่วยงาน processed food สำหรับสินค้าเครื่องดื่มที่อยู่ในตู้วอลเราจะเรียกว่า packaged beverage ค่ะ แล้วถ้าเป็นพวกแบบน้ำยาปัดผ้านุ่มผงซักฟอกเสื้อยืดอะไรพวกนั้น กรรไกร ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งไปเลยใช่ไหมค ใช่ รับ อีกกลุ่มหนึ่งเลยค่ะ เราเรียกว่ากลุ่ม non food ค่ะ เยอะมากหลายกลุ่ม ใช่ มีเป็นหมื่นรายการ เพราะคุณเห็นร้านเท่านี้แต่คุณดูดีๆสินค้าเยอะมาก เดี๋ยวนี้มีผลไม้แล้วด้วย เยอะ ทีนี้อยากรู้ว่าสมมติคนหนึ่งคนอยากเอาของเข้า7 e เ e ่ e อย่างเงี้ยครับเขาต้องผลิตน้อยสุดเท่าไหร่หรือมากสุดประมาณเท่าไหร่ที่ตอนนี้ทำกันอยู่อะไรเงี้ยครับ อันเนี้ยค่ะก็สามารถมาพูดคุยกันได้ ที่จริง 1 สาขายังสามารถขายได้เลย สมมุติผมทำผัดซีอิ๊วไปขายสาขาหน้าบ้านตานี่คนเดียวได้ ลูกค้าไงคุณโดนผมละ อันเนี้ยอาจจะต้องคุยกับทาง merchandise ที่ดูแลกลุ่มสินค้าและว่าตรงนั้นเนี่ยสามารถขาย 1 สาขาได้หรือเปล่า แต่ถ้าสมมติว่าเป็นสินค้า SME ที่แบบว่าอยากจะทดลองขายสินค้า อาจจะ5 สาขาก่อน10 สาขาก่อนเพราะว่าไม่เคยค้าขายกับเซเว่นอาจจะบางคนอาจจะกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ลองได้ค้าขายกันก่อนว่าเป็นยังไงแล้วค่อยไปเพิ่มสาขาขยายสาขาที่หลังก็ได้ค่ะ อย่างเรา4 คนนะครับเอาของมาคุยอย่างเงี้ยผมต้องเริ่มติดต่อไปที่ไหนยังไงอะ ก็เนี่ยค่ะมาที่หน่วยงานจัดซื้อหรือ merchandise ก็ได้ค่ะ โอเค ซึ่งช่องทางในการติดต่อของเราอะค่ะตอนนี้เรียกได้ว่าสะดวกมาก อันดับแรกเลยเรามีเว็บไซต์สามารถกรอกข้อมูลสินค้าลงในเว็บไซต์ได้เลยนะคะก็เว็บไซต์7 SME Support Center นะคะหรืออันที่ 2 สามารถโทรมาที่ call center ได้เลยค่ะหรืออันที่3อะค่ะเราเองอะร่วมมือกับทางหน่วยงานภาครัฐสภาหอการค้าไทยหรือว่าสภาอุตสาหกรรมนะคะในการที่จับ business matching นะคะเป็นการเจรจากับทางคู่ค้าทางธุรกิจ
ก็จะมีการแมทชิ่งกันระหว่างทางเจ้าของสินค้าแล้วก็ทาง7-Eleven ซึ่งมันเองเซเว่นนะคะก็จะส่งในแง่ของทางหน่วยงาน merchandise กับทางจัดซื้อค่ะไปคัดเลือกสินค้าหรือว่าไปเจรจาจับคู่สินค้ากับทางคู่ค้าเราทางเจ้าของสินค้าค่ะที่เมื่อกี้น้องบอกว่าคนได้รางวัลโนเบลพี่บอกเลยว่าบางทีบางตัวสินค้าค่ะเราฟังเสียงจากลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไรแล้วฟังจากไหนบางทีเราฟังจากน้องพนักงานเพราะน้องพนักงานเราใกล้ชิดลูกค้าจะเป็นคนบอกน้องพนักงานเราว่าเขาต้องการอะไรเราก็จะมีหน้าที่ในการพัฒนาสินค้ามาตอบโจทย์ลูกค้าให้มากที่สุดรวมถึงทางเซเว่นเองอะค่ะเรามีทีมงานวิจัยที่จะรวบรวมในแง่ของเทรนด์ต่างๆหรือว่าความต้องการของลูกค้านะคะเข้ามาให้ทาง merchandise อะค่ะแล้วก็รับทราบเนาะว่าในตอนนี้ในแง่ของลูกค้าเรามีความต้องการสินค้าอะไรควรพัฒนาสินค้าอะไรเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าให้มากที่สุดแล้วก็ทันกระแสมากที่สุดคุณได้ดูไวรัลใน TikTok ไหมอะไรชาวต่างชาติเข้ามาเขาบอกว่าเฮ้ยเขาคิดถึงแซนด์วิชแฮมชีสอบร้อนที่ประเทศไทยผมไปดูมาแล้วมีนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยเข้ามาพิมพ์ในใต้คอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยเนี่ยถ้ามาที่ประเทศไทยอ่ะเขาคิดถึงแซนด์วิชอบร้อนแฮมชีสคนเกาหลีคนฝรั่งยุโรปพิมพ์กันแบบเป็นร้อยเป็นพันเลยเพราะว่าที่นู่นบางทีเขาก็ไม่มีแฮมชีสไม่มีอบร้อนให้ใช่ไหมของเราเนี่ยเรื่องบริการนี่สุดยอดจริงยอมรับเมื่อกี้ผมถามกับคุณออสซึ่งเป็นฝ่ายบุคคลครับโอเคครับผมครับไม่ได้เป็นตำรวจด้วยไม่ควรนะบุคคลครับอะไรล่ะบุคคลคือผมถามว่าพนักงานของเซเว่นน่ะทุกคนต้องจบจากปัญญาภิวัตรหรือเปล่าซึ่งคำตอบก็คือไม่จำเป็นครับต้องบอกอย่างนี้ครับในส่วนของ CPO เองเนี่ยเราทำเกี่ยวกับทางด้านการศึกษาด้วยก็จะมีในส่วนของปัญญาภิวัตรนะครับที่ผลิตนักศึกษาโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของธุรกิจค้าปลีกซึ่งมีทั้งปวชปวสแล้วก็ระดับปริญญาตรีซึ่งปริญญาตรีเนี่ยจะอยู่ที่เดียวกับอาคารเดินทลาที่นี่ตอนเราเดินเข้ามาสาขาเนี้ยเราเจอกับอาจารย์2ท่านก็ถามว่าเด็กที่เนี่ยเรียนอะไรกันอาจารย์ก็บอกว่าก็เหมือนมหาลัยทั่วไปอย่างที่เนี่ยมีสอนภาษาจีนให้ด้วยอังกฤษให้ด้วยญี่ปุ่นให้ด้วยเราก็แบบไตรลิงกัวเมื่อกี้อาจารย์เขาบอกว่า3 ภาษาอย่างน้องที่อยู่ด้านหลังเราตอนนี้จบจากปัญญาภิวัตรป่ะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่2ค่ะปี2เหรอครับปี2ค่ะเรียน4 ปีเหมือนปกติใช่ครับถูกต้องครับแล้วปี2ก็ทำงานได้เลยเหรอครับใช่ค่ะทำงานเริ่มเข้าฝึกงานตั้งแต่ปี1เลยค่ะระหว่างฝึกงานอย่างเงี้ยได้เงินเดือนได้เบี้ยเลี้ยงด้วยครับเอาดีนะเรามีเบี้ยเลี้ยงให้ด้วยครับแล้วสวัสดิการของพนักงานเซเว่นที่เป็นพนักงานแล้วนะครับมีอะไรให้บ้างครับหลักๆประกันสังคมของเราเรื่องของค่ารักษาพยาบาลไม่ใช่แค่ตัวพนักงานอย่างเดียวเรามีให้กับครอบครัวของพนักงานด้วยแล้วก็ Health Care Center เรามีศูนย์พยาบาลของเราเองในที่นี้ด้วยถ้าเป็นพนักงานที่อยู่ใกล้ละแวกนี้ถูกต้องครับสามารถที่จะมาใช้บริการ Health Care Center ของเราได้ดูแลเรื่องสุขภาพโดยตรงเดี๋ยวนะครับคงไม่มีถึงห้องผ่าตัดหรอกผมว่าแต่คือมีคุณหมอตรวจให้ถูกต้องครับมีคุณหมอตรวจให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแต่ถ้าหนักเมื่อไหร่ที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเราก็ส่งต่อโอเคเฮ้ยแจ๋วมีอะไรอีกไหมครับจะบอกว่าพนักงานถ้าเป็นพนักงานของเราครับเรามีคูปองพิเศษคูปองนะครับสำหรับพนักงานส่วนลดพิเศษแล้วถ้าสมมุติว่าเริ่มเป็นพนักงานที่ทำงานในออฟฟิศของทาง CPO มีสวัสดิการอะไรบ้างครับผมบอกได้ไหมว่าถ้ามีโบนัสรายไตรมาสรายไตรมาสเลยเหรอการเป็นพนักงานแป๊บเดียวฮะอะไรครับเนี่ยคือเปิดกินจริงจังมากก็กินก่อนแบบคุณเคยไงอยู่ข้าวคุณไม่สงสัยอะไรกันบ้างเลยเหรอสงสัยเป็นพรีเซนเตอร์ให้เลยครับแล้วช่วงนี้ฝั่ง HR อยากได้ไม่หยุดทุกอย่างใครเครียดถูกใจไหมครับวันนี้กินเยียวยาหิวใจทำงานหนักขอทำงานแป๊บนึงได้ไหมฝั่ง HR ช่วงนี้กำลังหาหน่วยนะครับในมืออะไรไม่ต้องพูดถ้าเป็น HR นะครับตอนนี้ที่เรากำลังหาอยู่ก็คือในอย่างที่เกินไปเบื้องต้นนะครับเรื่องของ commercial เรื่องของ marketing นะครับ merchandising purchasing นะครับพวกการตลาดจัดซื้ออย่าง commercial นี่คือทำอะไรครับจัดหาสินค้ามาขายในร้านนะครับคัดเลือกสินค้ามาขายในร้านที่พี่เก๋พูดว่า merchandise ใช่ไหมครับนั่นแหละครับแล้วแผนกต่อไปคืออะไรครับ marketing คือการตลาดการทำการตลาดให้กับเซเว่นของเราเนี่ยครับอย่างที่นี่คือในเรื่องของงานตำแหน่งงานใบเหลียงพวกกิ้งซึ่งณปัจจุบันนะช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของสแตมป์ล่าสุดมีเพื่อนมาจาก UK เขาบอกว่าไอเข้าไปใน7-Elevenแล้วได้นี้มามันเอาไว้ทำอะไรอ่ะส่งจดหมายเหรอหรือว่าอะไรก็บอกเขาว่านั่นน่ะเท่ากับ1 บาทไอ้นี่เท่ากับ3 บาทถูกต้องเนี่ยเขาบอกเฮ้ยจริงเหรอโอ้เจ๋งมากเลยเป็นโปรโมชั่นแบบไอ้เหี้ยประเทศกูไม่มีผมว่าเราดีนะผมว่าเราแรงอ่ะ
ตอนนี้พนักงานเซเว่นมีอยู่กี่คนทั่วประเทศอะครับ ถ้าพนักงานเซเว่นผมขอให้เป็นภาพรวมขององค์กรได้ไหม ครับได้ได้ ประมาณ 250,000 คน รวม management ถูก ร ต้อง วมพนักงานขับรถ ใช่ครับ แล้วก็รวม ว้าว DC ที่เราไปมาก่อนหน้านี้ ตอนนี้ถือว่าพอแล้วไหมฮะหรือว่า ก็ถือว่ายังไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่า7 e เ e ่ e อเรารู้อยู่แล้วว่ามันขยายอยู่ตลอดเวลา ดีเผื่อใครสนใจเนาะลองติดคุยกันดู เพราะว่าก็ไม่ได้มีแค่ทำงานที่หน้าร้านก็มี ถูกต้อง ทำงานในฝ่ายของมาร์เก็ตติ้ง ใช่ ด้ คว รั ย บจริง ๆ เรามีหน่วยงานซัพพอร์ตอีกเยอะเลยนะครับ อย่าง 3 หน่วยงานหลักๆ ที่เราบอกไป อีก 1 หน่วยงานที่เราไปเจอหน้างานมาแล้วคือศูนย์กระจายสินค้า วิศวกรเราก็ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบเรื่องของการดูแลโครงสร้าง ซ่อมไฟ เรื่อง ซ่ ข อ อ ม ง จอ ใช่ครับ อ๋อ ใช่ จริง ครับ อันนั้นด้วยนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของ IT เพราะก็เราก็มีบริษัทลูกที่ทำเกี่ยวกับ IT ด้วย ยังไงก็เดี๋ยวให้ฝากลิงก์ไว้แล้วกัน ได้ น่าจะมีเยอะ ผมว่าหลายสายงาน ใช่ครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถที่จะไปที่เพจของ Job CPO ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok เว็บไซต์ของ CPO เองนะครับ ไม่ว่าคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าที่มีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์ เด็กจบใหม่เราก็รับครับ เยี่ยมเลย ไม่ต้อง ครับ บอกว่าคุณต้องมีประสบการณ์ 3 ปีที่นี่ไม่ได้บอกอย่างนั้นครับ คุณมีความสามารถของคุณสามารถมาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ CPO ของเราได้เลย ยอดเยี่ยมจริงครับ มาถึงงาน ขอบคุณครับ อันนี้ครับ ถูกไปทอดมันแล้วว่า พอจะทราบไหมครับพี่ทั้ง 4 คนว่าเซเว่นสาขาไหนไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมงอย่างนี้ดีกว่า เซเว่นตามอาคารบิลดิ้งอะไรเงี้ย โรงพยาบาลอะ โรงพยาบาลผมว่าก็เปิด โรงพยาบาล 24 ชั่วโมงนะลูกค้าเข้าตลอดเวลา ใน นะ วัดครับ ในวัดก็ไม่มีในโรงเรียนก็ไม่มีเซเว่นนะครับ แต่หน้าโรงเรียนนะมี กำลังคิดอยู่ว่าในอาคารสำนักงานต่าง ครับ น่าจะปิด อาทิเช่นตรงนี้ครับ มันจะมีบางBUที่ต้องทำงาน 24 ชั่วโมง แต่อันเนี้ยปิดหมายถึงพนักงานทุกคนหยุดนะครับ แต่ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้บริการได้ โดยที่ เซลฟ์เช็คเอาท์อะครับ ใช่ครับ สแกนหน้าตัวเอง ขออนุญาตประตูก็จะเปิด โดยที่เราไม่มีพนักงานคิดเงินนะครับ เราจะใช้การสแกนเซลล์สวิตด้วยตัวเอง โอเค ก็เลยมีตู้เวฟอยู่ตรงนั้นด้วย นะครับ อ้าว มันจะขึ้นว่าไม่ได้ คนแปลกหน้าคนแปลกหน้าไม่ได้ มันจะขึ้นว่าไม่ได้ เอาไปนะไป อ๋อ ไม่ได้ บอกให้ ผมบ้าง ติดต่อแอดมิน ไม่ได้ครับ เกือบไป เดี๋ยว แล้ว พี่ เนี่ย คนนี้อีกคนนึง โอ้ยคน ลองพี่คนนี้ก็ได้ ถ้าเกิดมีคนสแกนก็ได้เรียบร้อยเลยนะ ไม่ได้ผมต้องถอดแว่น ไปแล้ว ไปแล้วเข้าได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ